สาธิตการติดตั้งเครื่องตรวจจับโลหะแบบเดินผ่านจาตันบริการจัดส่งและติดตั้งถึงจุดบริการมีการป้องกันการเกิดความเสียหายของสินค้าตั้งแผงประตูทั้งสองข้างขึ้นนำคานด้านหลังมาประกอบและยึดด้วยสกรูทั้งสองด้านนำคานด้านหน้าด้านที่มีเฮดคอนโทรลเลอร์มาประกอบและยึดด้วยสกรูทั้งสองด้านเชื่อมต่อสายไฟเฮดคอนโทรลเลอร์เข้ากับแผงประตูทั้งสองข้างยกเครื่องขึ้นด้วยความระมัดระวังตั้งค่าการใช้งานโดยช่างมืออาชีพของเราว้าวเพียงเท่านี้เครื่องตรวจจับโลหะแบบเดินผ่านก็พร้อมตรวจสอบความปลอดภัยในสถานที่ของคุณ